โซดในวันนี้กับรายการ Pink Sauce เราจะมาพูดคุยกับนางเอกช่อง 7 อีกคนนะคะที่เธอทั้งสวยแซ่บและเปรี้ยวจี๊ดมากเพราะเธอคือเปรี้ยวทัศนียากับเรื่องราวชีวิตก่อนเข้าวงการของเธอและยังมีเรื่องราวต่างๆในเรื่องของการดูแลน้ำหนักรูปร่างหน้าตารวมไปถึงข้อคิดในการใช้ชีวิตแบบคิดบวกในสไตล์ของเธออีกด้วยปวดหัวปวดหัวทั้งปวดหัวแล้วขอหน้าร้ายๆขอหน้าอ่อยผู้ชายได้ไหมคะโอ้ยอ่อยไม่เป็นแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Pink Sauce EP นี้เป็นเอพิโซด3นะคะแขกรับเชิญของโยเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งแซ่บแล้วก็ชื่อเนี่ยเปรี้ยวมากเปรี้ยวเข็ดฟันไปเลยน้องเปรี้ยวทัศนียาค่ะปรบมือสวัสดีค่ะเป็นทัศนียานะคะวิตายแล้วโยค่ะแล้วทำไมถึงชื่อเปรี้ยวอ่ะตลกมากคือหนูก็งงว่าทำไมหนูชื่อเปรี้ยวใช่ไหมหนูว่าเคยถามคือเพื่อนก็ถามว่าทำไมถึงชื่อเปรี้ยวอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปถามพ่ออะไรเงี้ยตอนที่คุณพ่อยังอยู่นะก็ถามว่าทำไมหนูต้องชื่อเปรี้ยวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยากให้ทันคนหนูก็ชื่อเปรี้ยวอยากให้ทันคนแต่โตมาเป็นสล็อตเลยค่ะไม่มีความรวดเร็วอะไรในชีวิตเลยคือเปรี้ยวหมายถึงว่าเปรี้ยวมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวทันคนอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่หน้าก็เปรี้ยวอยู่ได้ปะได้แล้วก็เปรี้ยวอยู่แล้วยังไงคืออยากให้เล่าเรื่องก่อนเข้าวงการบันเทิงว่าแบบเหมือนตอนที่ก่อนเราเข้าวงการบันเทิงเปรี้ยวทำอะไรมาบ้างแบบเรื่องราวเกี่ยวกับวัยเด็กของเปรี้ยวเป็นยังไงคือในวัยเด็กอ่ะก็ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนที่บ้านอ่ะก็จะทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมก็จะมีแบบเปิดร้านขายของที่จตุจักรอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบไปช่วยเพราะว่าเขาจะไม่ให้เงินแบบเหมือนครอบครัวทั่วไปอ่ะเหมือนแบบเราไปโรงเรียนเราได้เงินเท่านี้เอาไปโรงเรียนกลับมาหมดพรุ่งนี้ก็ขอใหม่ใช่แต่ของหนูไม่ใช่ของหนูคือถ้าไม่ทำงานหรือสมมติว่าเราทำงานได้แค่2 วันใช่ไหมตอนเด็กๆเพราะว่าเรียนจันทร์ถึงศุกร์ไงเราก็ทำงานได้แค่เสาร์อาทิตย์เราก็คือถ้าวันไหนที่เราแบบขี้เกียจโอ๊ยขี้เกียจไม่อยากทำงานแล้วทำมาแค่วันเดียวก็คือได้ค่าจ้างวันเดียวก็คือต้องใช้ไปทั้งอาทิตย์ไงคือได้ค่าจ้างวันเดียวแล้วเปรี้ยวตาเปรี้ยวก็แบบกลัวมากเลยได้ค่าจ้างวันเดียวใช่ก็เลยแบบเราก็เลยต้องทำงานเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบขายของอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะได้แบบเงินเท่ากับลูกจ้างเลยนะคือเห็นบอกว่าทำงานตั้งแต่เด็กเราได้เงินเดือนแบบได้เป็นเงินก้อนแรกเท่าไหร่นะคือหนูจะได้หนูเงินน้อยมากอ่ะหนูไม่เข้าใจว่าทำไมให้หนูน้อยขนาดนี้คือแม่ให้เท่าไหร่จริงๆอ่ะให้น้อยกว่าลูกจ้างในร้านอีกเพราะว่าเห็นว่าเป็นลูกตัวเองก็กินที่บ้านด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นมั้งแต่ว่าเขาอ่ะก็ลืมคิดไปไงว่าแบบเฮ้ยเราเป็นเด็กผู้หญิงเราต้องอยากได้นู่นอยากได้ใช่อะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาก็แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าสมมติว่าตอนม.ต้นหนูได้2 วัน300 บาท350แล้วหนูก็ใช้จันทร์ถึงศุกร์แล้วคือเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรใช้คำว่าเจียดเงินเลยนึกออกปะเพราะว่าเราอยากได้ของที่แบบแล้วหนูเป็นนางรำโรงเรียนนางรำต้องซื้อเครื่องสำอางต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องซื้อเครื่องสำอางเองด้วยจากเงินที่เราตรงนั้นคือของโรงเรียนมีให้แต่เราไม่อยากใช้ของโรงเรียนไงเราก็เป็นผู้หญิงอะเนาะก็อยากใช้ของตัวเองอะไรเงี้ยชอบแบบอะไรเราก็ใช้ของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เลยต้องใช้เงินแค่นี้อย่างเงี้ยณโมเมนต์นั้นตอนที่เราเป็นเด็กอะการที่พ่อแม่ให้เราแบบทำงานแล้วได้เงินเท่านี้แบบเหมือนไม่แบบคอมเพลกับเพื่อนคนอื่นอาจจะได้เงินเยอะกว่าเราหรือสามารถใช้เงินได้มากกว่าเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงนะตอนเด็กๆอะพูดเลยว่าไม่เข้าใจใช่ไม่เข้าใจเรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเราเหนื่อยจังเลยเสาร์อาทิตย์คือแบบเพื่อนชอบแบบตอนนั้นยุคบีไปเที่ยวกันป่ะอะไรเงี้ยเที่ยวป่ะล่ะมาหาจะรู้จักป่ะล่ะมาเดินเล่นป่ะเหมือนแบบหลอกล่อเพื่อนมาอะไรเงี้ยค่ะเราอะเข้าใจเมื่อตอนที่จบม.6เหมือนเริ่มที่จะโตขึ้นอะเหมือนเริ่มที่จะแบบเข้าไปม.6รั้วมหาลัยใช่รั้วมหาลัยแล้วเข้าวงการอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้ว่าการที่เขาให้เราทำงานอะเราได้เงินอะพอเราไปทำงานจริงๆอะเราก็เลยแบบไม่รู้สึกว่ามันแบบมันหนักหนาสาหัสขนาดนั้นนะที่แบบเราจะได้เงินมาคือเรารู้จักการใช้เงินแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องอดทนมาตั้งแต่เด็กอะว่าแบบเราต้องทำงานเราต้องขายของเราถึงจะได้ตังค์อะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องแบบเราต้องแบบอดทนนะถ่ายละครนู่นนี่นั่นกว่าจะได้เงินเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
ความอดทนที่เรามีมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันทำให้เราแบบมีภูมิต้านทานแข็งแกร่งแบบพอมาถ่ายละครหรือต้องหาเงินเองเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเงินแต่ละบาทมันไม่ได้หามาง่ายๆนะอะไรอย่างนี้แล้วการบริหารเงินของเปรี้ยวเนี้ยเป็นยังไงแบบสมมติทุกวันนี้ถ่ายละครมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องเก็บเงินเพื่อที่จะแบบซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยเปรี้ยวมีวิธีบริหารเงินยังไงหนูอ่ะค่อนข้างที่จะเก็บมากกว่าใช้จะไม่ค่อยแบบซื้อของอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยซื้อปีนึงจะซื้อแบบทีนึงเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะในระหว่างปีนะในระหว่างปีเราแค่แบบออกมาแฮงเอาท์กับเพื่อนออกมาเที่ยวกับเพื่อนไปคาเฟ่อะไรเงี้ยเราสามารถใช้ของที่มีอยู่แล้วแบบอัดแอปให้มันเป็นชุดอื่นได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีแบบสักครั้งหนึ่งที่แบบเราซื้อของใหม่เพื่อแบบเป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยมากกว่าก็เลยแบบทั้งปีเราไม่ค่อยได้ไปไหนเราถ่ายแต่ละครไงแบบตอนเช้าแบบใส่ชุดไม่ต้องใช้เงินมากด้วยแบบไปอะไรก็ได้ไปกองเราไม่ได้ใช้ตังค์ไปกินข้าวกองด้วยใช่กินข้าวกอง3 มื้อก็ไม่มีอะไรต้องใช้แต่ว่าก็เห็นเปรี้ยวเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าคือทุกรูปที่ออกมาใน IG ก็คือสวยชุดก็เป๊ะหน้าก็เป๊ะคืออะไรยังไงทำไมถึงมีวิธีการดูแลตัวเองอะไรยังไงทำไมถึงเป๊ะได้ขนาดนี้คือถ้าเรื่องการแต่งตัวนี่ใช่ไหมใน IG หนูก็จะแบบมีความคุมโทนอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูแบบพวกสีโดยรวมใน IG แต่หนูIG หนูออกไปทางแบบโทนส้มคือเรารู้สึกว่าคนอะชอบมองว่าเราเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยนิ่งๆอย่างพี่โยชอบบอกหนูตาดุนี่ใช่ไหมหนูก็รู้แหละว่าตัวเองเป็นคนตาดุแต่ว่าเจอพี่ครั้งแรกนะแบบมาแบบดูไม่ค่อยเป็นมิตรป่ะสวัสดีค่ะไม่มีอะไรนะคือเฮ้ยทำไมคนนี้แบบสวัสดีค่ะแล้วก็แบบนิ่งๆแล้วแต่พอไปนั่งคุยแป๊บนึงคือแบบพอหัวเราะคือหัวเราะไปเลยคือไม่มีอะไรอะไรเงี้ยไม่มีอะไรแต่เป็นคนหน้าแบบนี้อยู่แล้วใช่เราก็เลยอยากพรีเซนต์ตัวเองผ่านรูปใน IG ว่าแบบฉันไม่ได้แบบนี้นะใช่ไม่ได้แบบนิ่งๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าออกเป็นแนวแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่หน้าหนูมันเป็นแบบนี้อะค่ะมันเลยแบบว่าสดใสได้แค่จุดนี้เราอาจจะมีแบบว่าโพสหน้าแบบสวยๆนิ่งๆอะไรของเราบ้างแต่ว่าโพสหน้านิ่งๆตอนนี้ให้ดูหน่อยสิแบบปวดหัวปวดหัวทางปวดหัวแล้วขอหน้าร้ายๆขอหน้าอ่อยผู้ชายได้ไหมคะโอ้ยอ่อยไม่เป็นแล้วค่ะมาเดี๋ยวพี่อ่อยให้ดูของโยก็จะแบบตอนเจอแบบรัชวินครั้งแรกก็จะแบบไม่สอนให้ได้เข้ามาหาเองอะไรอย่างงี้แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไงหนูใช่ไหมก็คือตอนอยู่ประมาณแบบม.ปลายอย่างที่บอกว่าเราทำงานเราได้เงินแค่นี้พอม.ปลายหนูได้ประมาณ650ต่ออาทิตย์แล้วมันรู้สึกว่าเราเกือบจะวันละแบบ100แบบเกือบวันละ80ซึ่งมันน้อยนึกออกไหมเราพอเริ่มโตเราก็มีความต้องการมากขึ้นอยากซื้อนู่นซื้อนี่อยากแต่งตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเงินไม่พอก็เลยว่าทำอะไรสักอย่างดีไหมอะไรเงี้ยอะไรคือจุดประกายว่าแบบคือเปรี้ยวจุดประกายของเปรี้ยวเองหรือว่ามีคนแบบไม่มีจุดประกายตัวเองจุดประกายตัวเองไงคือจริงๆแล้วหนูเป็นนางรำโรงเรียนใช่ไหมมันก็จะแบบมีคนรู้จักในโรงเรียนเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีคนรู้จักมากกว่านี้อยากมีงานทำอะไรเล็กๆน้อยๆตอนแรกไม่ได้คิดว่าแบบต้องเป็นนางเอกต้องอะไรเงี้ยแค่แบบอยากไปลองดูว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็แบบไปเซิร์ชหาดูแบบมีอะไรแบบรับสมัครบ้างไหมเมื่อก่อนมันจะไม่มีแบบInstagram หรือว่าอะไรที่มันบอกแบบสมัยนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบไปเซิร์ชดูแล้วก็แบบมีรับสมัครว่ะมีลองไปแคสดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปแคสดูแล้วก็ได้เล่นแบบหนังสั้นเรื่องนึงอะไรเงี้ยพอได้เล่นปุ๊บเราก็ผู้จัดการที่เป็นคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็เห็นแล้วเขาก็เลยแบบสนใจก็เลยพาเราแบบมาลองเล่น MV ก่อนอะไรเงี้ยมีเล่น MV แล้วก็ถ่ายแบบนิตยสารทั่วไปเลยตอนนู้นที่มันเป็นแบบน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาแคสช่อง7ตอนที่เปรี้ยวเข้าวงการแรกๆกับแบบพอเราเข้าวงการเริ่มเล่นละครหรือเริ่มถ่ายหนังอะไรตั้งแต่แรกเนี่ยรู้สึกว่ามันมีช่วงโมเมนต์ที่แบบเฮ้ยแบบลำบากมากแบบไม่คืออะไรคือมันมีอะไรไหมที่ทำให้เรารู้สึกท้อและลำบากเฟลมากแบบไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าตอนที่ถ่ายละครเรื่องแรกหนูรู้สึกว่ามันเหมือนกันแบบ
ทุกวันที่ออกไปถ่ายอะเหมือนออกไปสอบทำไมมันเยอะจังเลยอะบทที่ต้องพูดทำไมมันเยอะจังสมมติว่าตอนนั้นหนูเล่นละครเรื่องแรกเป็นละครเย็นแล้วเป็นละครที่เมื่อก่อนอะช่อง7เขาจะเป็นแบบถ้าละครเรื่องไหนดังอะเพิ่มตอนแล้วคือแบบโหไม่หยุดเลยอะมาไม่หยุดเลยถ่ายแบบเรื่องเดียวถ่าย7 วันอะไม่ได้กลับมากรุงเทพเลยไม่เคยเห็นฟ้าสว่างที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเห็นฟ้าสว่างที่ต่างจังหวัดแทนเพราะเราถ่ายกันแบบยันเช้าใช่เมื่อก่อนถ่ายแบบถ่ายหนักมากแล้วคือดูบทอะรู้สึกว่าอะไรอะจำไม่ได้เรื่องนั้นเป็นนางเอกไหมเป็นนางเอกค่ะชื่อเรื่องว่าแม่ปูเปี้ยวใช่แล้วชื่อเรื่องก็คือเหมือนชื่อตัวเองชื่อเปรี้ยวเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องเขาจะเรียกแบบปูอะไรเงี้ยปูเปี้ยวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าข้อยากเลยละครเรื่องแรกคือจำบทไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันกดดันเพราะว่ามีนักแสดงแบบอีกหลายคนไงที่เขาเคยเล่นละครมาแล้วคนที่เล่นเป็นพ่อหนูคือพี่กบทรงศิษย์อย่างเงี้ยคือแบบรุ่นใหญ่อะเรารู้สึกว่าอุ้ยกดดันร้องไห้ไหมร้องไห้ไม่ออกค่ะคือเข้าฉากแล้วแบบเขาบอกให้ร้องไห้แล้วร้องไห้ไม่ออกแล้วถ่ายที่ทะเลพี่โยคิดภาพนั่งอยู่ริมทะเลเราต้องร้องไห้ต้องเสียใจมากร้องไม่ออกเขาทำโทษด้วยการที่ให้เรานั่งอยู่ตรงนั้นหน้าเสร็จอะแล้วคือกล้องก็จับร้องเมื่อไหร่ร้องออกเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นนั่งแล้วไม่มีใครพูดอะไรกับหนูเลยแบบพี่ผู้กำกับมาบิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยบิ้วแล้วไม่ออกบิ้วแล้วไม่ออกบิ้วแล้วก็ไม่ออกยังไงก็ไม่ออกก็เลยนั่งแบบไม่ใช้วิธีแบบเขาไม่ให้หยอดน้ำตาอะไรเงี้ยหรอเขาไม่ให้หยอดเพราะว่าเราเป็นเรื่องแรกไงเขาก็อยากปั้นอะนึกออกไหมอยากให้เราแบบเอาเขาเรียกอินเนอร์ของเราอะออกมาให้ได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบก้าวข้ามกำแพงของเราให้ได้เพราะว่าเราไม่เคยเล่นละครอะไรเงี้ยหนูว่าเชื่อป่ะหนูนั่งเกือบ2 ชั่วโมงอะจนตัวดำแบบตากแดดอะตัวดำจนแบบร้องเลยคนนี้ตลกมากคือผู้จัดเดินมาแบบเหมือนเขารู้สึกว่าเราอะกดดันตัวเองมากเกินไปแล้วอะแล้วมันเครียดแบบแล้วหนูเวลาเครียดแบบเส้นเลือดปูดนึกออกไหมเราจะถ่ายละครต่อไม่ได้เขาก็เลยเดินมาแกล้งทำเหมือนว่าเลือกมาเล่นแล้วอะทำไม่ได้หรอแค่นี้ทำไม่ได้หรอร้องไห้เลยร้องเลยร้องไม่หยุดเลยสั่งคัดแล้วก็ไม่หยุดไม่หยุดแหมร้องไห้ไม่หยุดร้องก็ร้องไม่หยุดร้องไห้เพราะเสียใจที่เขาเดินมาว่าไม่ได้ร้องในเรื่องเลยอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นอะพอเล่นละครเรื่องที่2คือได้เล่นเรื่องโดมทองเล่นกับพี่วีแล้วก็มีอาดาวอโยอะไรเงี้ยแล้วอโยก็คือเป็นแบบโค้ช acting หลังจากนั้นการแสดงเปลี่ยนไปเลยรู้เลยว่าการแสดงคืออะไรคือเราต้องรู้สึกอะไรการแสดงคืออะไรแบบในมุมมองของพี่คิดว่าสำหรับหนูนะที่อโยกับอาดาวสอนหนูคือแบบเราต้องเชื่อว่าเราคือคนนั้นเราคือตัวละครนั้นๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็พยายามแบบปรับความเข้าใจแล้วก็เหมือนฟังทุกอย่างที่เขาบอกอะที่เขาสอนอะไรเงี้ยแบบพยายามปรับไปเรื่อยๆแล้วก็มานั่งดูคือแบบละครเรื่องแรกคือตลกมากอะแล้วคือพอมาดูปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบฉันทำอะไรในละครเรื่องแรกฉันพูดอะไรออกไปครั้งแรกอะมันแบบรู้สึกว่ามันยากเสมอแล้วหนูรู้สึกว่าพอมาดูอะมันตลกมากพี่โยคิดดูหนูเป็นคนเสียงทุ้มเนี่ยเสียงแมนอะพอเล่นละครเรื่องแรกดูแบบฉันทำอะไรอะฉันเรียกพ่อปูว่าปูอย่างนี้คือเรามองภาพว่าการเล่นละครต้องเป็นแบบนี้ไม่เคยรู้เลยอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าเสียงที่เรียกพ่อมันสูงขนาดนี้อ่ะพ่อจ๋าปกติมันต้องแบบพ่อปูว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเล่นเป็นไงมาย้อนดูแบบผลงานตัวเองอะไรเงี้ยว่าเราแบบต้องปรับอะไรตรงไหนแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคืออะไรรู้ไหมคอมเมนต์คนที่ดูละครเขาจะแบบเหมือนเขาก้าวออกมาจากเราอะแล้วเขาดูภาพรวมของเราอย่างเงี้ยเขาก็พูดได้หมดเลยว่าเราอะเป็นยังไงเราเล่นแข่งไหมเราเสียงสูงไปอะไรเงี้ยพอฟังปุ๊บอะแล้วเราไปปรับอะมันดีขึ้นจริงมันจริงเพราะว่ามันเหมือนเราอยู่ในละครเราบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ไงว่าแบบเฮ้ยเราเล่นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คนดูเขารู้ทุกเม็ดไงเพราะมันเป็นภาพที่แบบใหญ่นะอยู่บนทีวีใช่เฮ้ยคนนี้เล่นอย่างนี้แล้วเราอะอาจจะไม่ได้มีโอกาสดูละครของตัวเองทุกแบบทั้งเรื่องแต่เขาดูอะแล้วเขาอินไปกับตัวละครของเราอะเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอดูอะอยากจะบอกว่าแรกๆอะมีเฟลนะเวลาแบบคนคอมเมนต์ว่าอุ้ยอย่างนั้นนี้ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกเฟลแต่พอรู้สึกว่าเขาจะว่าเราทำไมแบบแล้วเราจะทำยังไงต่อไปแต่พอเราอ่านไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าถ้าเราเอาตรงนี้มาแก้มันดีนะแล้วมันก็ดีจริงๆอะหนูรู้สึกว่ามันเลยค่ะอะไรที่หนูไม่ดีอ่ะแบบเวลาเราแสดงละครว่ามาเลยชอบเพราะว่าเราจะได้ไปปรับไงเราได้แบบดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเรื่องน้ำหนักเวลาพี่เข้าวงการแรกๆพี่จะแบบ
ชอบดูแบบเหมือนช่อง 7พี่มาเล่นคือเกาะมหัศจรรย์เลย แล้วเรื่องนั้นอะอายุยังเด็กอยู่เลยอะแล้วเราต้องแบบเหมือนผู้กำกับบอกออกแก้มอ้วน baby fat ไปเบบี้แฟตไปลดน้ำหนักแล้วเราอายุแบบเหมือนเรากำลังจะสูงอะโนไปเองเรากำลังจะสูงมันไม่ใช่อ่ะเนาะ พี่คิดว่าทุกวันนี้พี่ไม่สูงเพราะพี่อดอาหารมาตั้งแต่เด็ก คิดไปเองคือแบบพี่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็แบบก็ต้องมีปะมีคืออาจจะไม่ใช่แบบตอนแรกๆเพราะว่าเมื่อก่อนหนูเป็นแบบเป็นเด็กแล้วคือแต่หนูไม่มีแฟตอะไม่ค่อยมีเป็นคนหน้ายาวก็เลยไม่ค่อยมีแต่จะมีปัญหาเรื่องแบบว่าเป็นคนที่ท่อนล่างเล็กแต่ท่อนบนใหญ่หมายถึงว่าแบบตามข้ออย่างเงี้ยเนี่ยข้อข้างล่างขาเล็กหมดแต่ว่าช่วงบนเนี่ยจะใหญ่เราจะมีปัญหาถ้าเกิดเรากินเยอะมันก็จะออกเลยทันทีอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบบางเรื่องที่แบบรู้สึกว่าตัวเราอ้วนแล้วโดนผู้ใหญ่ว่าไหมตอนนั้นโดนทั้งคนดูทั้งผู้ใหญ่อ่ะจนแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแบบลดละมันก็เลยต้องแบบเปรี้ยวลดน้ำหนักมากี่กิโล10นิดกิโลมา11โลเยอะนะเยอะมากลดเรื่องแรกคือร้องไห้พูดเลยร้องไห้เป็นคน enjoy eating มากชอบกินสุดๆพี่ก็ชอบ enjoy eating ชอบมากกินแบบกินทุกอย่างอ่ะเราทำอะไรกับทำไมถึงลดมาได้10กิโลขนาดนี้เยอะขนาดนี้เปลี่ยนแปลงการกินแล้วก็แบบเหมือนไปหาหมอด้วยไปหาหมอคือเรารู้สึกว่าทำไมอ่ะเราอดข้าวแล้วแบบวิธีแบบคนที่คนทั่วไปทำกันอดข้าวทำไมน้ำหนักไม่ลงอ่ะคือมันไม่ใช่แบบรูทีนอ่ะเหมือนเขาต้องทำให้มันแบบเป็นรูทีนนึกออกไหมเลือกวิธีกินให้มันถูกต้องกับเราให้มันแบบสม่ำเสมอให้ร่างกายมันจำชินกับตรงนั้นใช่สมมติว่าถ้าเราอดไปอ่ะสรุปเราผอมละเรากลับมากินเหมือนเดิมมันก็อ้วนเหมือนเดิมคือยังไงทุกคนอ่ะมันต้องกินอาหารปกติอยู่แล้วถ้าเราออกกองอย่างเงี้ยเราไม่สามารถแบบว่าเอาอาหารคลีนกินได้ทุกวันอ่ะไม่งั้นเราก็จะแบบไม่มีพลังไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ต้องกินอาหารปกติด้วยแต่แค่ลดลงอ่ะลดปริมาณอาหารที่มันไม่ดีต่อร่างกายลงอะไรเงี้ยแล้วน้ำหนักก็ลงแล้วก็ออกกำลังกายด้วยพี่ได้ยินมาว่าเปรี้ยวโดนบูลลี่ในเรื่องของน้ำหนักเยอะมากเยอะเปรี้ยวรู้สึกยังไงด้วยความที่แบบหนูเป็นคนตัวสูงอะสูง173แล้วคือเราเล่นกับพระเอกอะเราก็ตัวสูสีกับพระเอกอยู่แล้วไงนึกออกไหมแล้วพอตัวเราอ้วนอะมันจะดูแบบตัวเท่าเขาอะมันจะดูตัวเท่าพระเอกอะแล้วพอเขาบอกว่าแบบเนี่ยแบบตัวเท่าพระเอกเลยอะบางทีหน้าใหญ่กว่าอย่างเงี้ยโอ้ my god เจ็บปะล่ะเจ็บมากแต่ที่เราเป็นผู้หญิงอะเนาะรับไม่ได้อันนั้นอะลดเลยเฟลเลยปะเฟลร้องไห้ฉันตัวใหญ่กว่าเอกหรออย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลยลดเลยมีมุมมองในการแบบคิดยังไงกับเรื่องที่แบบเวลาคนชอบโดนบูลลี่คนอื่นอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าการที่เราทำให้คนอื่นแบบเสียใจหรือว่าเจ็บใจโดยที่แบบเราไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบไม่ดีอ่ะเราตัวเราโดนเองด้วยไงก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ดีเลยอ่ะคือโอเคเตือนได้นะแต่ว่าถ้าคุณอยากเม้นหรืออยากพิมพ์อะไรเงี้ยก็คือพูดดีๆกับเราก็ได้อะไรเงี้ยอย่าว่าให้เรารู้สึกต้องแบบคุยเสียใจอ่ะอย่าทำให้คนคนนั้นต้องมีน้ำตาเลยมันไม่ดีอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าโอเคเราตักเตือนเขาได้แบบในเชิงหวังดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ที่แบบบูลลี่แล้วดูถูกหรือว่าทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองขนาดนั้นนะหนูรู้สึกว่าแบบไม่โอเคอ่ะไม่แล้วแบบออกกำลังกายอย่างเงี้ยเปรี้ยวออกไหมต้องออกอยู่แล้วหนูอ่ะส่วนมากจะเน้นแบบคาร์ดิโอแล้วก็เวทบอดี้เวทคาร์ดิโอจะแบบวิ่งอะไรเงี้ยวิ่งชันอะไรเงี้ยแต่นี่เพิ่งได้สูตรมาใหม่คือปกติชอบเดินเร็วอย่างเดียวเดินที่6แล้วก็ชันที่7-8อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเบิร์นใช่ปะแต่ว่าไปนั่งคุยกับเขาแบบรุ่นพี่มาว่าแบบเนี่ยพี่เขาออกกำลังกายแล้วเขาแบบดูผอมมากเลยอะเขาดูลีนอะทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเปี้ยวลองวิ่งแบบนี้ดูก็คือเปลี่ยนการวิ่งกับการเดินอะเป็นแบบ3 นาที3 นาทีพี่ทำอยู่แล้ว
ทำปะ พี่ทำอยู่แล้ว เดิน6วิ่ง8เดิน6วิ่ง8ใช่พี่ทำอยู่แล้วปกติเบิร์นไวมากเพราะว่าพี่ไม่ไหววิ่ง30 นาทีคือพี่ไม่ทำไม่แต่ถ้าเราจะเบิร์นแฟตอะเราต้องทำให้หัวใจมันคงที่ใช่คือแต่ค่าพี่ก็จะดูค่าหัวใจว่าถ้ามันเริ่มขึ้นสูงแล้วพี่ก็จะเริ่มแบบหยุดวิ่งเริ่มมาแบบเดินช้าเดินเร็วสลับวิ่งเร็วอีกแล้วก็ช้าคือสลับไปพี่ทำอยู่แล้วแล้วแบบอยู่วงการบันเทิงมากี่ปีแล้วอะประมาณปีนี้ปีที่8ค่ะก็ตั้งแต่ปี 2008ไม่รู้น่าจะใช่รู้เลยว่าฉลาดเรื่องคณิตศาสตร์มากตั้งแต่ม.6 ตั้งแต่ม.6 ใช่ไหมเป้าหมายในวงการบันเทิงอะอยากทำอะไรอีกใช่ไหมหนูรู้สึกว่าหนูอยากเล่นหนังใครสนใจติดต่อได้นะคะเบอร์ผู้จัดการอยู่ที่หน้า IG เลยนะคะ PIAW 2 ตัว NP ค่ะอยากเล่นหนังค่ะก็ติดต่อได้แล้วก็อยากทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยที่มันท้าทายกว่านี้ใช่เรื่องต่อไปพี่ก็จะติดตามเปรี้ยวอีกเป็นคนที่ขยันมากงานเยอะแบบนี้เนี่ยมีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองบ้างไหมเนี่ยก็มีบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวไปเมาส์มอยตรงนู้นกันได้เพราะว่าเปรี้ยวบอกพี่ว่าเปรี้ยวชอบพี่โทรถามเปรี้ยวชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมเผื่อพี่จะคุกกิ้งกับเปรี้ยวอะไรอย่างงี้แล้วบอกไม่รู้อะค่ะพี่หนูชอบกินเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเมนูเผ็ดมันมีอะไรพี่ก็เลยจัด refreshing mocktail ที่เป็นแบบ spicy สำหรับเปรี้ยวแล้วเราไปคุยเรื่องส่วนตัวและเรื่องความรักกันนะคะได้ค่ะไปกันค่ะใครเอาดอกไม้มาให้เดี๋ยวให้หนูใครเอามาให้มีการ์ดปะมีการ์ดปะไม่มีอันแน่ยังไงแล้วไหนบอกโสด